กำลังดินเนอร์อยู่ใต้แสงเทียนสุดๆนะคะที่ห้องอาหารสวนบัวค่ะที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์บีชรีสอร์ทแอนด์วิลล่ากระบี่นะคะนี่คืออาหารของเรานี่นะคะก็เน้นกลับไม่เน้นข้าวกลับไม่เน้นข้าวค่ะของเราในค่ำคืนนี้นะคะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะกินค่ะเราได้นอนนะคะโรงแรม5 ดาวนะคะก็คือเซ็นทรัลแกรนด์บีชรีสอร์ทแอนด์วิลล่ากระบี่นั่นเองห้องไฮโซมากแต่ว่าเรามาถึงดึกนิดหน่อยไม่เป็นไรขอเลขเช็คเอาท์ไปแล้วใช้คุ้มมากจริงใช้คุ้มมากจริงไปทานข้าวเช้าค่ะนอนหลับสบายอันนี้เป็นแค่รอบแรกเท่านั้นเพราะว่าจะต้องมีรอบอื่นอีกนะคะก็อาหารเช้าที่นี่ลายกว้างใหญ่มากอย่างที่ได้เห็นกันไปแล้วนะคะก็กินโชว์เลย
ชิลมาก